สวัสดีทุกคนมาเจอป้าโอ๊ตอีกแล้วนะคะซึ่งได้ยินกันแต่เสียงก็พอเนาะถ้าอยากเห็นหน้าก็ไปดูวิดีโอที่เห็นหน้าแล้วกันนะ วันนี้นะคะป้าโอ๊ตก็ยังคงอยู่ที่เว็บ viral gfdiy นะคะเรื่องตลกวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่โป๊ไม่ได้หาคำศัพท์เลยนะแต่โป๊ก็มีถามมิสเตอร์นิดหน่อยเพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับคาวบอยและปืนนะคะคาวบอยและปืนมี18บวกนิดหน่อยนะนิดหน่อยโป๊ได้ทำการเล่าในช่องโอ๊ตค่ะเป็นภาษาไทยไปแล้วนะแต่จะบอกว่าเวลาเล่าภาษาไทยล้วนๆเนี่ยยากอ่ะเพราะว่ากังวลว่าคนฟังจะไม่เข้าใจมุกตลกไงก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะแนะนำไปแล้วว่าถ้าใครสนใจอยากจะรู้ที่มาที่ไปของเรื่องก็ต้องมาฟังที่ช่องนี้นะช่องอิงโอ๊ตนะคะสนุกไปด้วยฝึกไปด้วยไงใครสนุกหรือเปล่าไม่รู้นะแต่โอ๊ตสนุก เรื่องวันนี้นะคะชื่อเรื่อง A cowboy sitting in a saloon This will make you go ROFL ป้าโอ๊ตไม่รู้จักเลยอีกคำนี้นะ A cowboy ไม่ใช่ cowboy นะเต็มคำครึ่งเดียวจำได้ไหมเต็มคำครึ่งเดียวนะคะใครไม่รู้เพิ่งมาฟังครั้งแรกไปหาดูวิดีโอที่โป๊ตอ่านเรื่อง The Bremen Town นะคะอันนั้นเนี่ยโป๊ตคุยถึงว่าเต็มคำครึ่งเดียวเอาไว้นะ Cowboy sitting นะไม่ใช่ sitting อย่างนี้อันนี้ชัดไป sitting นะ in a saloon คำนี้โป๊ตไม่รู้จักหรอก saloon อะแต่เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคาวบอยซึ่งโป๊ตก็ใช้ข้อมูลที่เคยดูหนังมาก็เดาเอาว่าอีซาลูนเนี่ยเป็นบาร์นะคะเป็นร้านเบียร์ที่คาวบอยเขามักจะเข้าไปนั่งไปดื่มไปคุยกันนะต่อมานะคะ A cowboy sitting in a saloon one Saturday night he recognized an elderly man standing at the bar who in his day had a reputation of being in first-aid gun in the West ก็มีคาวบอยคนหนึ่งโป๊ตเดาว่าเป็นคาวบอยหนุ่มโป๊ตเดานะตอนนี้นะแต่ตอนที่โป๊ตเล่าเป็นภาษาไทยนี่ไม่ได้คิดแบบนี้นะคือเล่าไปเลยนะในวันเสาร์กลางคืนนะคืนวันเสาร์เราก็พยายามคิดเล่าเป็นภาษาคนทั่วไปเหมือนกันเนี่ยไม่แปลนะคะแต่ว่าปัญหาคือจะเรียบเรียงกันถูกหรือดีมากน้อยแค่ไหนมันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกคือจะเรียบเรียงให้สลวยได้ยังไงนะก็มีคาวบอยเขาก็นั่งอยู่ที่ไอ้บาร์แห่งนี้แหละปุ๊กก็จินตนาการของมดเองว่าในบาร์ก็จะมีโต๊ะด้วยใช่ป่ะโต๊ะกลางร้านแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ให้นั่งตรงเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ให้นั่งก็คือมีที่นั่งตรงเคาน์เตอร์ที่เขาสั่งเครื่องดื่มด้วยอันนี้ว่าก็คิดว่าเขาน่าจะนั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ตรงเครื่องดื่มเลยไม่ได้นั่งอยู่ตรงบริเวณโต๊ะนะแล้วก็เจ้าหนุ่มคนนี้ก็เหลือบไปเห็นคาวบอยแก่คนหนึ่งคาวบอยแก่ที่เขาเคยเป็นคาวบอยที่ยิงปืนเร็วมากๆแม่นปืนมากๆในภาคตะวันตกนี่เลยนะนี่อันนี้บทแบบเล่าแบบละเอียดเลยเพราะดูคำแล้วก็แปลในใจไปด้วยนะแต่ว่าตอนที่เล่าในช่องภาษาไทยคือว่าจำรายละเอียดไม่ได้ก็เล่าโดยรวมไปนะคุณไปฟังได้แล้วว่ามาเปรียบเทียบกันก็ได้นะ The young cowboy took a place next to the old timer เขาใช้คำว่า old timer นะก็คือเขาพูดถึงชายชราคนนี้แหละนะ young cowboy ไม่ใช่ young cowboy เห็นไหมเราต้องมีอารมณ์ร่วมนะทุกคน young cowboy ปวดตื่นเต้นเลยการอ่านเรื่องนี้มากเลยtook a place next to the old timer bought him a drink and told him the stories of his great ambition เจ้าหนุ่มคนนี้พอเห็นอดีตนักแม่นปืนของภาคตะวันตกก็รีบเข้าไปนั่งใกล้ๆเลยเขาใช้คำว่า old timer ก็คือแบบเป็นคนที่มีชื่อเสียงพอเดาเองนะแล้วก็สั่งเครื่องดื่มให้กับคุณลุงเก่ากึกนี่แหละนะแล้วก็เล่าไว้ว่าโหยผมนะมีความชื่นชมคุณลุงมากเลยแล้วผมมีความ
ทะเยอทะยานจริงๆเขาไม่ได้พูดทะเยอทะยานหรอกคือผมอะมีความที่อยากจะเป็นนักแม่นปืนเหมือนลุงอย่างเงี้ยนะเขาก็เล่าไปอะแล้วเขาก็ถาม Do you think you could give me some tips he asked ก็ถามคุณลุงนักแม่นปืนวัยชราไม่ได้คิดคำพูดอะไรเลยคือมันพูดสดๆอะในหัวไม่มีคำอะไรเลยอะได้อะไรก็เลยพูดไปอย่างนั้นแล้วถามไปว่าคุณลุงครับคุณลุงมีคำแนะนำอะไรบอกผมบ้างไหมผมอยากเป็นนักแม่นปืนเป็นคาวบอยที่เก่งๆเหมือนลุงเนี่ย The old man looked him up and down and said คุณลุงก็มองกราดสายตาเลยนะมองบนมองล่างเลยนะหัวจดเท้าเลยแล้วก็พูดไปว่า well for one thing เสียงคุณลุงได้ไหมเนี่ย You're wearing your gun too high tie the holster a little lower down on your leg คุณลุงก็แบบได้สิพ่อหนุ่มสิ่งแรกเลยนะพ่อหนุ่มอะแขวนปืนสูงไปแล้วเราต้องปลดไอ้ holster เนี่ยเพราะคิดว่ามันน่าจะเป็นไอ้ตัวที่สำหรับใส่ปืนแล้วก็คาดไว้ที่เอวที่เป็นกระเป๋าหนังใส่ปืนนะมั้งอันนี้เดาเอานะ ไม่ได้หาคำศัพท์นะเขาก็แนะนำว่าแกต้องลดลงนะให้มันต่ำไปอยู่ตรงขาเลยนะตอนนี้สูงไปแล้วทางพ่อหนุ่มก็ถาม Will that make me a better gunfighter asked the young man แล้วถ้าผมทำอย่างนั้นเนี่ยจะทำให้ผมอะเป็นนักแม่นปืนที่เก่งขึ้นไหมล่ะ ทำตัวเองว่ะไม่ได้ใช้คำพูดอะไรอะให้มันเหมาะกับคาวบอยอะนึกได้เท่านี้ถ้าใครนึกได้เล่ามานะเล่ามา Sure will reply the old timer คุณลุงก็บอกว่าแน่นอนทำสิ The young man did as he was told stood up wiped out his 44 and shoot the bow tie of the piano player คือบทขำพูดรู้เรื่องแล้วอ่านมาหลายรอบแล้วแกคาวบอยหนุ่มก็เลยทำตามยืนขึ้นแล้วก็เช็ดไอตัวปืนของเขา44นี่ก็คือเป็นรุ่นปืนแบบ44มม22มมอะไรอย่างเงี้ยนะคือโบ๊ทก็ไม่ได้รู้จักปืนเยอะนะแล้วเขาก็ยิงมันออกไปโดนที่ไอหูกระต่ายของคนเล่นเปียโนตอนแรกโบ๊ทนึกว่าเขาเป็นคำวลีที่มีความหมายอื่นซ่อนเร้นที่แท้ไม่ใช่เขามีตัวละครเพิ่มขึ้นมาคือในไอบาร์ตรงนั้นเนี่ยก็มีคนเล่นเปียโนอยู่ด้วยไงไอเจ้าเด็กหนุ่มเนี่ยพอได้คำแนะนำของคุณลุงไงก็แบบร้อนวิชาไงก็ยิงพิ้วไปก็ไปเฉี่ยวเอาหูกระต่ายของนักเปียโน ก็คิดเอาว่านักเปียโนจะรู้สึกยังไงนะทุกคน That's terrific อันนี้คุณลุงเขาชมsaid the hot shot got any more tips for me อ๋อไม่ใช่คุณลุงพูดเจ้าคาวบอยหนุ่มเขาเป็นคนยิงเองแล้วแบบเขารู้สึกว่าโอ้ยมันเจ๋งมากเลยแล้วเขาก็ถามลุงมีคำแนะนำให้ผมอีกไหมครับพอทำตามที่คุณลุงบอกแล้วเขายิงไปโดนไงเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้ยมันได้ผลจริงๆเลยนะ said the old man คุณลุงก็ต่อไปนะพ่อหนุ่มCut a notch out of your holster where the hammer hits it. That'll give you a smoother draw. ไอ้ตรงที่แบบว่า cut a notch out of your holster อันเนี้ยโบ๊ทไม่รู้มันคืออะไรพยายามหารูปภาพดูนะเพราะว่าโบ๊ทไม่ได้ดูคำศัพท์ไว้โบ๊ทหารูปภาพก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วให้มิสเตอร์มาดูเมื่อวานมิสเตอร์บอกเธอจะฆ่าคนไม่ต้องพูดอย่างเงี้ยโบ๊ทก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนก็แบบว่าอาจจะเป็นการปรับปรุงไอ้ตัวส่วนประกอบอะไรของปืนสักจุดหนึ่งแล้วมันทำให้วิถีกระสุนไปได้ตรงขึ้นหรือเปล่าอันนี้โบ๊ทก็เดาไปนะโบ๊ทก็หัดยิงปืนนิดๆหน่อยๆตอนที่มาอยู่กับมิสเตอร์นี่แหละก็สนุกดีนะขอย้อนขึ้นไปข้างบนคำว่า wipe เติม ed ไม่ได้อ่าน wipe นะทุกคนอ่าน wipe เถอะนะก็ถ้าใครไม่รู้ก็ต้องไปดูวิดีโอที่โบ๊ทพูดถึงออกเสียง ed ที่อ้างอิงข้อมูลที่คุณครูอดัมเขาเขียนไว้นะไปฟังกันอ่านกันก็ได้นะเรื่องราวเรื่องนี้ทั้งหมดนี้สังเกตดูเทนนะเป็นเทนอะไรตอบกันเองนะเทนอะไรเขาก็แนะนำไปต้องทำอย่างนี้นะเมื่อกี้ที่ว่าไม่รู้คำศัพท์แล้วมันจะทำให้มันนิ่มขึ้นก็คืออาจจะทำให้มันยิงได้วิถีกระสุนแม่นยำมากขึ้นอันนี้พวกก็เดาหมดไปนะ Will that make me a better gunfighter asked the young man ไอ้คาวบอยหนุ่มก็ถามอีก
แล้วถ้าผมทำแบบนั้นเนี่ยจะทำให้ผมอะยิงปืนเก่งขึ้นไหมอะ เจ้าคาวบอยแก่ก็บอกว่า you bet it will said the old timer. The young man took out his knife, cut the notch, stood up, drew his gun in a blur, and then shot a cuff link of the piano player. เจ้าคาวบอยหนุ่มเขาก็ทำตามเขาก็ชักมีดออกมาแล้วเขาก็ตัดไอ้ที่ตัวที่พี่ว่าไม่รู้นะที่คาวบอยแก่เขาแนะนำแล้วก็ลุกยืนขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็ยิงออกไปอีกปดไม่รู้ว่า drew his gun in a blur อันนี้ไม่รู้เขาน่าจะปดคิดของเองหลีตาข้างนึงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะก็ยิงกลับไปที่ไอ้คนเล่นเปียโนคนเดิมคราวนี้ไปโดนที่คัฟลิงอันนี้ปดหามาคัฟลิงก็คือกระดุมที่ติดอยู่ปลายแขนเสื้อที่เป็นกระดุมสวยๆอ่ะที่ผู้ชายเขาใส่อะนะเป็นกระดุมที่มีไอเขาเรียกอะไรอ่ะที่มันเป็นเข็มแล้วก็มีหมุดมาปักแล้วก็ถอดได้อ่ะถ้าเกิดไม่รู้นึกไม่ออกก็ไปหาดูภาพเอานะว้าว exclaimed the cowboy ไอเจ้าคาวบอยหนุ่มพอทำตามแล้วก็ยิงไปแล้วมันก็โดนไงเขาก็แบบโอ้โหมันเจ๋งจริงเลยเนี่ย I'm learning something here got any more tips คำว่า learning something เนี่ยเขาไม่ได้พิมพ์ผิดนะแต่มันเป็นสำเนียงของคาวบอยนะถ้าใครที่เคยดูหนังคาวบอยน่าจะนึกออกว่าทางภาคนั้นน่ะปอยก็ไม่รู้ภาคอะไรส่วนใหญ่ปอยก็จะนึกถึงเท็กซัสนะที่เป็นคาวบอยเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษที่มันมีสำเนียงที่แปลงๆไม่คุ้นหูเราปกตินะเขาไม่ได้สะกดผิดนะมันเหมือนกับเมื่อครั้งที่แล้วที่โบ๊ทอ่านเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งแล้วคนยุโรปเขาพูดภาษาอังกฤษแล้วพูดไม่ชัดนั่นแหละเหมือนกันนะ นักเรียนบอกว่าเขาอ่านแล้วเขาก็นิ่งอึ้งไปเลยเขาคงคิดแหละว่าเอ๊ะมันสะกดผิดหรือเปล่าก็เลยอธิบายให้เขาฟังแบบนี้แหละเขาก็อ่านไปนะคะคราวนี้เขาก็ถามว่าโอ้ยมีอะไรอีกไหมครับคุณลุงโหยผมเรียนรู้เยอะเลยเนี่ย The old man pointed to a large can in a corner. See that asshole Grace over there? Could you gun with it? โอ้ลืมเสียงคุณลุงแก่ไปแล้วคุณลุงก็ชี้ไปที่ตรงมุมซึ่งมีกระป๋องใหญ่อยู่ใบหนึ่งแล้วก็พูดขึ้นว่าเจ้าหนุ่มตรงนู้นน่ะเห็นไหมมันมีกล่องจาระบีอยู่นะกระป๋องไม่ใช่กล่องมีกระป๋องจาระบีอยู่นะพอเดาเอาว่ามันคือจาระบีแหละไปเอาปืนแกน่ะชุบเข้าไป The young man went over to the can and smeared some of the grease on the barrel of his gun คำว่า barrel เนี่ยประวัตินึกไปถึงภาพถังเบียร์ที่เป็นถังไม้อะนะเพราะว่าเวลาเราไปกินร้านอาหารที่นี่เขาจะมีร้านอาหารชื่อว่า Cracker Barrel แล้วเขาจะมีโลโก้ที่มีถังเบียร์ใหญ่ๆเนี่ยแต่ในส่วนของปืนเนี่ยโป๊ดคิดไปว่าอีแบเรลเนี่ยน่าจะเป็นไอ้ตรงลูกโม่ที่ใส่ลูกกระสุนโป๊ดคิดอย่างนั้นนะแล้วเจ้าคาวบอยหนุ่มเนี่ยเขาก็ไปที่กระป๋องอย่างที่คุณลุงชี้ให้ดูแล้วเขาก็ปาดเอาไอสเมียเนี่ยโป๊ดก็ไม่รู้คำศัพท์หรอกแต่โป๊ดอะจินตนาการว่าเขาปาดเอาไอ้ตัวจาระบีเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ปาดเข้าไปตรงกระบอกปืนที่ใส่ลูกโม่เนี่ยนะทั้งคุณลุงก็พูดว่าไง No said the old timer I mean smear I mean ไม่ใช่ I mean I mean smear it all over the gun handle and all คุณลุงก็บอกไม่ใช่พ่อหนุ่มไม่ใช่แบบนั้นแกต้องเอามันทาชุบปืนไปเลยทั้งอันเลยนะ และเจ้าพ่อหนุ่มก็ถาม Will that make me a better gunfighter? Asked the young man ถามว่าถ้าผมทำแบบนั้นเนี่ยจะทำให้ผมอะเป็นนักแม่นปืนที่เก่งขึ้นไหมล่ะ เขาก็ถามไปอีกคราวนี้ทางคาวบอยเก่ากึกแก่นะก็ตอบว่า No said the old timer but when the mob gets done playing the pianos he's gonna shove that gun up into your ass and it won't hurt near as much คุณลุงก็บอกว่าเปล่าเลยพ่อหนุ่มแต่เจ้าหมอนั่นนะไอคนที่เล่นเปียโนน่ะ
ที่แกยิงเขาเมื่อกี้เขาเล่นเปียโนเสร็จเขาจะเดินมาหาแกแล้วเขาก็จะเอาไอ้ปืนอันเนี้ยยัดใส่ตูดแกไงแกก็จะได้ไม่เจ็บเยอะ จบเท่านี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้อะไรจากบทความนี้นะคะแล้วก็พยายามฝึกอ่านแบบเล่านะไม่ใช่อ่านแบบอ่านคือเราก็ยังคงอ่านเพราะก็ยังคงอ่านเหมือนเดิมแต่ทำยังไงอะให้มันมีอารมณ์ร่วมกับเรื่องแล้วอารมณ์ที่เราจินตนาการร่วมกับเรื่องไปเนี้ยจะส่งผลออกมาให้เราอ่านแล้วก็คือส่งเสียงออกมาให้มันเป็นเรื่องที่สนุกสนานไม่เป็นแบบอ่านนะจุดประสงค์ที่โบแนะนำคือจะทำให้เราที่เป็นผู้เรียนเองอะสนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยไงเพราะว่ามันมีจินตนาการมีแต่ถามว่ามันยากมันง่ายแค่ไหนก็สำหรับคนที่ไม่เคยทำมันก็ยากแหละจากประสบการณ์ที่สอนน้องๆมาหลายๆคนแล้วก็นักเรียนโบที่เรียนอยู่นะเขาก็บ่นอยู่ว่ายากแต่พอทำไปทำมาเรื่อยๆแล้วมันได้ผลไงมันช่วยเขาก็เริ่มสนุกมากขึ้นนะเอาที่สบายใจทุกคนเลยคุณทำได้แบบไหนแบบนั้นนะส่วนป้าโอ๊ตและนักเรียนป้าโอ๊ตคือสบายใจแบบนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ Have a nice day guys bye